ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าเธอดูเป็นแบบว่าเด็กกับโปโลมากอ่ะคือฉันก็ไปส่องไอจีมาละโหคนนี้คือแบบสวยมากคือสวยแบบสวยทุกมุมอ่ะแบบหน้าเธอเหมือนบาร์บี้อ่ะแบบว่าแบบหน้าสวยมากคือฉันเป็นคนชอบสกินชิปเธอเราชอบจับไม้จับมือถือแขนอะไรอย่างนี้เราอ่ะชอบเผลอเรียกปุ้ยฝ้ายว่าที่รักสวัสดีชื่อพลอยจุฑามาศ ประกรณ์วรวงศ์ครับอายุ 27 ปีเราเรียนหญิงล้วนมา 6 ปีโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ก็อยู่หญิงล้วนมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลยค่ะส่วนหนูชื่อปุ้ยฝ้าย ธราทิพย์ใบแสงค่ะอายุ 21 ปีเรียนโรงเรียนเนี่ยชื่อว่าโรงเรียนเทศบาล6นครเชียงรายเป็นในเครือของเทศบาลใช่เป็นสหะก็คือมีทั้งหญิงทั้งชายอันนี้27อันนี้21ถามจากความรู้สึกหนูเธอคิดว่าการที่เราไม่ได้คู่กันแบบเนี้ยมีความรู้สึกไงบ้างเราเจอกันครั้งแรกที่ไหนนะสตูดิโอบ้านน้องปะสตูดิโอบ้านน้องใช่ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าเธอดูเป็นแบบว่าเด็กกับโปโลมากอ่ะตอนนั้นคือเธอแบบหัวทองยังมีความแบบเบบี้แฟนยังดูติ๋มใช่ยังรู้สึกว่าแบบได้ไหมน่าอะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบคือตอนนั้นอะฉันรู้สึกว่าเธอน่าจะเป็นแบบเด็ก Gen Z แบบซ่าๆแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเฟียสอะกลัวแบบเข้ากันไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบได้ลองเจอกันบ่อยขึ้นไปคาเฟ่ไปกินข้าวด้วยกันได้เจอตอนถ่ายโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่แบบเข้ากันเยอะมากแล้วเลยรู้สึกว่าแบบดีอะรู้สึกว่าลงตัวมากแบบที่ได้คู่กับเธออะไรอย่างเงี้ยในส่วนตัวของฉันเราเจอกันที่สตูดิโอบ้านน้องเนาะคือตอนแรกฉันก็ไม่รู้หรอกว่าแบบจะได้คู่กับใครแต่ว่าเหมือนตอนนั้นพี่ฟุตก็พูดแหละว่าแบบอาจจะคู่กับพี่พลอยอะไรอย่างงี้ซึ่งฉันก็ไปส่องไอจีมาละโหคนนี้คือแบบสวยมากคือสวยแบบสวยทุกมุมอ่ะแบบหน้าเธอเหมือนบาร์บี้อ่ะแบบว่าแบบหน้าสวยมากแล้ววันนั้นเนี่ยก็ได้ไปเจอกันวันนั้นนี่เวิร์กช็อปเธอก็นั่งนิ่งเลยแบบว่าก็คิดในใจว่าเราจะเข้ากันได้ปะวะพี่พลอยดูเป็นคนแบบเงียบๆแต่เข้าใจมันเป็นครั้งแรกกันเนาะที่เราเจอกันอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเวิร์กช็อปเราก็มีแบบได้ไปเจอกันเนาะแล้วแบบไปเจอกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแรกๆฉันก็แอบเก่งเพราะว่ารู้สึกว่าแบบจะชอบไหมนะจะอยากคู่กับเราไหมอะไรอย่างงี้ใช่แต่พอเราได้มาแบบรู้จักกันได้ไปเที่ยวด้วยกันสนิทกันมากขึ้นนะฉันก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนแบบเดียวกับฉันเลยเพราะเลยว่าเรา energy เหมือนกันจริงเราแบบกินอะไรก็กินด้วยกันชวนไปกินส้มตำไปกินกินปูปลาไปกินใช่เรากินอะไรเหมือนกันเยอะมากใช่เราแบบเหมือนกันเยอะมากแบบชอบ1975เหมือนกันหรือแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยคือชอบฟังเพลงแนวเดียวกันหรือแบบไปไหนไปกันฉันก็รู้สึกว่าแบบมันเข้ากันได้แล้วพออยู่ด้วยกันไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบก็คลิกกันอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าแบบดีใจนะที่พาร์ทเนอร์ของฉันอะคือพี่พลอยอะไรอย่างงี้เอาของปุ้ยฝ้ายก่อนถ้าอย่างฉันเนี่ยฉันก็เป็นคนเชียงรายเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพตอนเรียนมหาลัยคือฉันก็แบบเหมือนเพิ่งได้เจอกับสังคมใหม่ๆหรือสังคมกรุงเทพสังคมแบบสาวในเมืองใช่เพิ่งได้เข้ามารู้จักอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบต้องปรับตัวเยอะอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าเหมือนตอนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็เหมือนมีพ่อกับแม่ดูแลเนาะใช่เหมือนมีพ่อกับแม่ดูแลมัธยมก็เรียนหนังสือกลับบ้านไปเจอพ่อกับแม่มีคนทำกับข้าวให้กินแต่ว่าพอเราย้ายมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราต้องดูแลชีวิตตัวเองคนเดียวเราต้องรู้จักเมเนจเงินแล้วก็ทำกับข้าวกินเองหรือแบบซื้อข้าวกินเองเราต้องดูแลตัวเองกับข้าวกินเองด้วยใช่ทำเก่งนะไงของกินเองซึ่งบางทีเนี่ยมันก็มีความคิดถึงบ้านโฮมซิกหรือไม่บางทีเราก็ท้องมีนะคือมันไม่ได้เหนื่อยแบบเหนื่อยจนร้องไห้เลยแต่มันแค่รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวรู้สึกว่าตัวคนเดียวมากกว่าใช่เวลาเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยบางทีเราจะมีแบบดาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก่อนที่ฉันยังไม่ได้มาอยู่ FRT อ่ะฉันก็เป็นคนปกติทั่วไปเลยเรียนไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่พอฉันเข้าค่ายนี้มาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ฉันเริ่มมีงานเริ่มได้รู้จักเธออะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดจากใจจริงๆเนี่ยเธอเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ฉันแบบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้รู้สึกว่าเวลาเธอพาฉันไปเจอใครพาไปเจอตากล้องหรือแบบมีงานอะไรเงี้ยคือเธอจะคอยแนะนำฉันเธอจะคอยแบบซัพพอร์ตฉันตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าเข้าใจว่าเธอโตแล้วเธอก็แบบ
รู้สึกว่าเธอทำงานในวงการนี้มาก่อนฉันแล้วอะไรเงี้ยฉันรู้สึกมันมีน้อยคนมากที่จะหวังดีกับเราแบบใจจริงขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันคิดว่าฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวแบบพึ่งพาตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่พอฉันมาเจอเธอมันทำให้รู้สึกว่าแบบเหมือนเราพาช่วยกันโตเธอช่วยฉันโตขึ้นเราพากันโตไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยเธอพาฉันไปรู้จักคนนู้นคนนั้นคนนี้ทำให้ฉันได้มีงานคนเริ่มเห็นฉันจากที่เธอแนะนำมันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่าแบบถ้าให้พูดแบบคนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะพูดว่าแบบเป็นคนที่มีบุญคุณกับฉันมากๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบเธอทำให้ฉันเนี่ยไปในด้านที่ดีๆตลอดอะไรเงี้ยแบบส่งเสริมฉันตลอดพอฉันอยู่กรุงเทพฉันก็รู้สึกว่าพอมีเธอมันก็ทำให้ฉันแบบรู้สึกเหมือนไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้นรู้สึกว่าเหมือนเรายังมีกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ฉันเป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิดก็แบบจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตก็คือติดที่บ้านอยู่บ้านมาตลอดอะไรเงี้ยโรงเรียนก็เรียนอยู่ใกล้บ้านคือพ่อไปรับไปส่งตั้งแต่อนุบาลจนมหาลัยก็คือเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตแบบปกติคนหนึ่งเลยแบบเป็นลูกสาวแบบคนเล็กอะไรเงี้ยที่บ้านก็จะหวงจนแบบเรียนจบมหาลัยนี่แหละก็เลยแบบขอที่บ้านเราออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเหมือนเธอเลยแต่แค่เธอจะเป็นแบบจากต่างจังหวัดเข้ามาใช่ไหมฉันจะเป็นแบบในกรุงเทพที่อยากเราออกมาใช้ชีวิตเองคนเดียวอะไรเงี้ยตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบโหมันเหนื่อยมากมันยากมากเหมือนกันกับการที่แบบต้องทำงานหาเงินแบบดูแลตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูแลที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยพอวันนึงที่เริ่มเหมือนแบบโอเคมีงานเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วอะเราก็รู้สึกว่าก็เริ่มโอเคกับตัวเองแล้วจนมาเข้าค่ายนี้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้วก็มาเจอเธอที่เธอบอกฉันว่าแบบเธอรู้สึกว่าเธอแบบโตขึ้นเพราะเจอฉันอะจริงๆฉันรู้สึกว่ามันก็มีหลายมุมมองเหมือนกันที่ฉันได้จากเธอเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะตอนที่ฉันแบบทำงานฉันแบบรู้สึกเครียดมากเลยแบบรู้สึกเหนื่อยมากแต่พอเจอเธอฉันรู้สึกว่าเหมือนย้อนกลับไปตอนที่แบบได้มีเพื่อนช่วงมหาลัยอ่ะพอมันโตมันแยกย้ายกันทำงานทุกคนก็คือไม่ได้มีเวลากันขนาดนั้นอ่ะเหมือนพอได้เจอเธอหรือเจอน้องๆคนอื่นในค่ายไม่ว่าจะเป็นมิ้นโอปออเล็กซิสหรือใครก็ตามแต่ฉันรู้สึกเหมือนแบบฉันได้กลับไปมีเพื่อนแบบในวัยเด็กอีกครั้งอะมันเหมือนกลับมาล่าเริงมันกลับมาสดใสอีกอะไรอย่างเงี้ยฉันแค่รู้สึกว่าฉันอยากมอบสิ่งดีๆให้เธอเว้ยเหมือนแค่รู้สึกว่าฉันอะก็ไม่ได้เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะขนาดนั้นไม่ได้เป็นคนที่แบบโด่งดังหรืออะไรขนาดนั้นหรอกแค่รู้สึกว่าถ้ามันมีโอกาสเข้ามาก็แค่อยากแบบจับมือไปด้วยกันอะมันเป็นแค่ฟิลนั้นเลยอะไรเงี้ยคือไม่ได้อยากให้มองว่ามันเป็นบุญคุณแต่แค่อยากให้เราไปด้วยกันโตไปด้วยกันเข้าใจแค่นั้นเลยครั้งแรกอะรู้สึกว่ามันต้องมีปัญหาแน่เลยพอได้รู้จักจริงๆแล้วเรามีอะไรหลายอย่างเหมือนกันเราเป็นคน introvert เหมือนกันเราชอบกินอะไรเหมือนกันเราชอบเที่ยวเหมือนกันฉันเลยรู้สึกว่าเธอไม่ได้เหมือนแบบเด็กปกติทั่วไปอะ เธอดูโตเกินวัยแบบคนอายุ21ไปอีกอะก็เลยรู้สึกว่าmindset การใช้ชีวิตหรือความคิดอะไรหลายอย่างมันดูตรงกันอะถ้าพูดถึงเจนแกปเนาะในแบบอายุของพวกเราห่างกัน6ปีแรกๆฉันก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าฉันรู้สึกว่าโหย6ปีเลยนะคือฉันรู้สึกว่าแบบเราอาจจะพูดกับเขาได้ไม่ทุกเรื่องอะไรเงี้ยใช่แต่พอมาอยู่กับเธอจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นเพื่อนเลยอะแบบคือเราไม่ได้มองอายุกันเลยอะคือบางทีแบบเวลาเรียกอะไรเงี้ยหรืออันนี้เราไม่ได้แบบคิดว่าอายุมันเป็นปัญหาสำหรับเราเลยเนาะอย่างนึงเลยที่ฉันแบบรู้สึกประทับใจมากก็คือเราจริงใจต่อกันอะเราไม่ได้แบบอันไหนแย่ก็แย่อันไหนแบบเตือนกันได้ก็เตือนอันไหนไม่ดีก็เตือนอันไหนดีเราก็จะว่าดีจริงๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบโกหกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีนะแต่ทางที่แบบทำให้อีกฝ่ายดูแย่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วเราเตือนกันตลอดอะไรเงี้ยปกติฉันเธอแบบแทนตัวเองว่าฉันแล้วก็เธอใช่แต่บางทีถ้าสมมติจะเรียกชื่ออย่างเงี้ยฉันก็จะเรียกเธอพี่พลอยนี่ก็จะเรียกปุยฝ้ายว่าปุยเราอะชอบเผลอเรียกปุยฝ้ายว่าที่รักแล้ววันนั้นเพิ่งเรียกมันเป็นฟิลแบบอยู่ๆก็แบบเห็นของน่ารักแล้วแบบนึกถึงคือหมายถึงว่าการเรียกที่รักเนี่ยเวลาทำอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะเผลอเพราะว่าด้วยคำที่แบบบางทีเราก็แซวกันอะบางทีเราก็แซวกันว่าแบบอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบบางทีอาจจะเผลอไงใช่แล้วก็แบบอุ้ยเขินอะหวานจังแต่ฉันรู้สึกว่าฉันอะไม่เขินเวลาฉันชมเธอเว้ยแบบใช่แต่ปุยฝ้ายชอบชมพี่พลอยสวยมากแบบสวยมากฉันรู้สึกว่าบางทีบางคนก็จะโอ๊ยจีนเลยแบบเนี้ยแต่คือฉันชมเธอจากใจไงฉันรู้สึกว่าแบบฉันกล้าบอกคนอื่นได้ว่าโหคู่ฉันสวยมากแบบสวยมากจริงๆแบบว่าโหแบบส
สวยอะสวยแบบสวยเลยอะไรเงี้ยบางคนจะอุ๊ยพูดนี้หวานนั่นเนี่ยเลยแต่คือฉันรู้สึกว่าแบบคำพูดของฉันนะคือฉันจริงใจที่จะพูดแล้วฉันรู้สึกว่ามันออกมาจากใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบไม่ได้เขินที่จะชมเธออะไรเงี้ยใช่เราก็ชอบแบบชมปุยฝ้ายให้เพื่อนฟังเหมือนกันว่าแบบปุยฝ้ายคือแบบคือสวยขึ้นทุกครั้งที่เจอแบบจริงๆอ่ะคนเนี้ยจริงๆแบบจริงๆเลยอ่ะจากเด็กกระโปโลหัวทองวันนั้นอ่ะคือออร่าแบบเดินมาคือแบบออร่ามากคือแบบเธอแบบสุดๆอ่ะก็รู้สึกว่าก็ถูกนะก็ถูกเลยก็จริงนะฉันรู้สึกว่ามันก็จริงมันตรงนะฉันรู้สึกว่าฉันก็มันก็ฟีลหมาเด็กแหละเพราะว่าคือฉันเป็นคนชอบสกินชิปเธอเราชอบจับไม้จับมือถือแขนอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้มันดูแบบเป็นหมาเด็กอะไรเงี้ยแต่ฉันรู้สึกว่าคาแรคเตอร์ฉันอะไรเงี้ยเวลาฉันแบบอยู่กับเธอมันก็เป็นแบบนั้นแหละฉันรู้สึกว่าแบบมันก็เหมือนนะซึ่งเธอก็ดูแบบเป็นพี่สาวปกป้องฉันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเธอก็ปกป้องฉันเยอะเหมือนกันนะ จริงๆแล้วอะแต่ว่าปุยฝ้ายจะมีความแบบขี้อ้อนกว่าจะเป็นความขี้อ้อน alert เนาะใช่แต่เราจะเป็นแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่ด้วยกัน2 คนก็จะมีความแบบอีอานิดนึงจริงถ้าอ้อนเหรออาจจะไม่ได้อ้อนแบบฟิลแฟนหรือแบบคนรักเนาะเราจะอ้อนกันเป็นแบบให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเราไม่ได้ที่จะแบบบีบว่าแบบโอ๊ยขออ้อนหน่อยถ้าคิดถึงก็แบบเดินเข้าไปกอดไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเนี้ยคือส่วนมากก็จะถามชีวิตกันเนาะใช่ถามชีวิตกันมากกว่าเป็นยังไงแล้วนี่ก็เป็นคนแบบถ้าน้องอ้อนแล้วก็โอเคก็เดี๋ยวกำลังจะมีซีรีส์เร็วๆนี้ค่ะชื่อว่าเชสรับบทเป็นนาหนูซึ่งตอนนี้ก็ใกล้แล้วกำลังแบบเตรียมตัว process ในการถ่ายนะคะก็แบบอยากฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกด้วยแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาก็จะมี MV มีงานถ่ายแบบมีงานโฆษณา MV ก็จะมีหลักๆที่จำได้นะมีของวง Paper Plane ชื่อเพลงว่าร้ายๆคลายๆ something คลายๆร้ายๆแล้วก็มีของวิมชื่อเพลงว่า 10K Roses yes ใช่แล้วก็จริงๆก็มีอีกก็แบบลองไปหาดูได้ส่วนของหนูก็มีซีรีส์เชดเนี่ยนะคะแล้วก็ส่วนของหนูจะเป็นแบบทั่วไปแบบว่าถ่ายแบบโฆษณาอะไรอย่างนี้แล้วก็มี MV ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เธอของซีนค่ะแล้วก็มีหนังสั้นของมสวแล้วก็มศรีปทุมค่ะแล้วก็เนี่ยแหละซีรีส์เรากำลังจะใช่แต่ซีรีส์อันนี้คืออยากฝากแบบจริงๆฝากซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะรู้สึกว่าตั้งใจมากใช่แล้วเป็นเรื่องแรกด้วยแบบอยากทำให้เต็มที่มากๆคือว่าเราแบบเต็มที่กันแน่นอนก็เลยแบบอยากฝากให้ทุกคนมาดูกันนะคะฝากคู่เราไว้ด้วยค่ะปุยฝ้ายพลอยหรือจะพลอยปุยฝ้ายก็แล้วแต่คือพลอยเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมา6 ปีพลอยเลยรู้สึกว่าพลอยชินกับการที่แบบอยู่กับอะไรแบบเนี้ยอยู่กับผู้หญิงหรือแบบคบกับผู้หญิงถ้าในชีวิตจริงไม่ได้รู้สึกว่าห่างจากตัวมากเท่าไหร่แต่จะเป็นความท้าทายเรื่องบทมากกว่าของปุยฝ้ายเองอาจจะเป็นตัวบทเหมือนกันในบทเนี่ยมันมีทั้งหลายอารมณ์เนาะมันแบบว่ามีทั้งโกรธทั้งอะไรอย่างนี้ทั้งทะเลาะกันหรือบางทีอาจจะมีแบบ NC ด้วยบทของตัวเองน่าจะท้าทายที่สุดเพราะว่าเหมือนบางทีมันจะมีบางช่วงที่แบบบางตอนที่มันไม่ได้ตรงกับตัวเราเองเนาะเราก็จะต้องแบบ adapt แล้วก็แบบเหมือนเราต้องส่งคาแรคเตอร์ตัวเนี้ยไปให้มันชัดเจนให้คนดูมันเห็นว่าบทเจนเป็นคาแรคเตอร์แบบนี้อะไรเงี้ยบางทีเราอาจกลัวคนอื่นจะงงว่าแบบอุ๊ยบทเจนเป็นคนแบบไหนทำไมจะเป็นล่าเริงจะนิ่งจะเป็นคนยังไงใช่เรากลัวสื่อสารไปให้คนดูไม่เห็นเพราะว่าซีรีส์เรื่องแรกที่เราเล่นนะเนาะใช่มันจะยากในเรื่องบทมากกว่าแบบการทำความเข้าใจในตัวละครอะไรเงี้ยได้ทั้งคู่เนาะมันผสมกันนะผสมกันรู้สึกว่าอ่อนก็ได้แซ่บก็ได้ใช่ใช่ถ้าเอาตัวในคาแรคเตอร์นะถ้าเอาคาแรคเตอร์ก็จะเป็นแบบแซ่บกับอ่อนๆหน่อยมันเรียกว่าการผสมรวมกันครบทุกรสยำรวมกันครบทุกรสทั้งจะหวานจะอ่อนจะเป็นความรักแบบนุ่มๆดุเดือดก็มีดุดันไม่เกรงใจใครแซ่บก็มีถ้านาโนเรามองว่าเป็นแบบสีม่วงออกเข้มๆไม่จิตจัดมากมีความแบบเชิด
นิ่งๆไม่แคร์แต่จริงๆก็แอบนุ่มๆอยู่ข้างใน คิดว่าเจนเป็นสีครามสีฟ้าคราม สีครามเพราะรู้สึกว่าถึงมันจะฟ้าเนี่ยแต่มันยังมีความเข้มอยู่หมายถึงว่ารู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่เรียบง่ายชิลๆสบายๆแต่ว่ามันจะมีสีขาวมันจะมีความเข้มขึ้นมาหน่อยมันจะมีความแบบหดหู่มานิดนึงมันจะมีความแบบความดาร์กมานิดนึงของในตัวเจนที่แบบอาจจะเป็นเรื่องความเครียดหรือแบบเรื่องความแบบอาจจะกล้ามากขึ้นถ้าสมมติว่าแบบเพิ่มสีเฉดให้มันเข้มขึ้นมาแล้วถ้าเป็นเฉดสีของปุยฝ้ายเลยเป็นตัวปุยฝ้ายเลยคือถ้าเป็นตัวฉันเองฉันคิดว่าฉันเป็นสีเหลืองออกส้มเพราะอะไรเพราะว่าสีส้มนี้ไม่ถึงว่าแซ่บจี๊ดจ๊าดไม่ใช่นะคือหมายถึงว่าเหลืองอ่ะมันก็จะแสดงถึงความ alert เราล่าเริงเราแบบอะไรอย่างนี้เพราะว่าตัวจริงอ่ะก็เป็นคนล่าเริงแต่ว่าจะล่าเริงกับคนที่เราสนิทเข้าใจว่าจะล่าเริงกับคนที่เราสนิทเนี่ยแต่คิดว่าคือเพื่อนทุกคนอย่างเงี้ยเราก็แบบล่าเริงด้วยตลอดคิดว่าเป็นสีเหลืองแต่ที่มันมีส้มๆมาอีกเนี่ยก็คือเหมือนเราก็ยังจะมีแบบเกราะป้องกันในตัวเองที่แบบว่าที่เราเลือกเหลืองไปส้มเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาคนมาแบบมาบอกว่าเฮ้ยแบบล่าเริงจะนี่จะแกล้งอะไรก็แกล้งได้เราเป็นคนที่พูดตรงๆแล้วก็เป็นคนเคลียร์ตรงๆยังมีการสู้อยู่ใช่ยังมีการสู้เราเป็นคนที่แบบถ้าเราผิดเราจะยอมรับผิดมากๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ผิดแล้วเขามาใส่ร้ายอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันไม่แฟร์เราเป็นคนชอบความแฟร์เรารู้สึกว่าแบบเหลืองไปส้มนี่แหละมันมีความแบบให้ชีวิตมีรสชาติใช่เพราะว่าเป็นคนแบบชอบทำแอคทิวิตี้ด้วยเป็นคนลุยกันลุยก็จะแบบเฉดนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยเหลืองค่อนข้างส้มเหลืองไปส้มส่วนของเราเอาจริงเรารู้สึกว่าแต่ละช่วงวัยเฉดสีของเราไม่เหมือนกันถ้าเป็นช่วงที่เราอยู่วัยเดียวกับปุยฝ้ายก็คงจะเป็นสีที่ยังมีสีสันอยู่แบบฟ้าม่วงเขียวอะไรประมาณนี้แต่ณตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นสีพื้นๆแบบขาวค่อนไปทางเทาแบบออฟไวท์อะไรประมาณนั้นคือมันจะมีความนิ่งขึ้นมันอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบจี๊ดจ๊าดเท่ากับตอนสมัยเด็กแล้วเหมือนนิ่งขึ้นเหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้นใครมาว่าหรือใครไม่ชอบก็รู้สึกปล่อยได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเวลาเราอยู่กับคนที่สบายใจเราก็จะสบายใจมากเป็นตัวของตัวเองมากอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราเริ่มแบบไม่ได้อยากไปเที่ยวไม่ได้อยากไปไหนเหมือนเมื่อก่อนเหมือนเราแค่อยากอยู่ห้องเฉยๆชิลๆทำอะไรที่มันแบบสบายใจเราที่แบบไม่ได้ต้องการแบบต้องไปเจอคนเยอะเฮฮาอะไรอย่างนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกเฉดสีประมาณนี้แหละมันกำลังพอเหมาะพอดีกับณตอนนี้ของเราเพราะว่าออกสีแบบน้ำตาลครีมๆแล้วกันเนาะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากอะไรถ้าเป็นรู้สึกว่าในชีวิตจริงน้ำตาลครีมๆเนี่ยเป็นเบสิกเนาะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นความเรียบง่ายและคือธรรมชาติที่สุดแล้วเพราะว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเราเป็นธรรมชาติที่สุดเราแบบเป็นกันเองที่สุดอะไรเงี้ยเราเป็นตัวของตัวเองมันเลยรู้สึกว่าแบบคือไม่ต้องกังวลอะไรเวลาอยู่ด้วยกันมันสบายใจมันไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวซ่าขนาดนั้นนะจริงมันอยู่ด้วยกันแล้วมันสบายใจอบอุ่นในที่ของเราอะไรที่มีแค่เรา2คนด้วยนะถูกถ้าทุกคนเห็นปุยฝ้ายกับพลอยเป็นเฉดสีอะไรนะคะตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยข้างล่างอยากรู้ว่าแบบทุกคนมองเห็นเป็นเฉดสีไหนกันอาจจะเป็นสีอะไรช็อกกิ้งพิงค์อะไรไหมแบบสดใสเปรี้ยวซ่าไปเลย